ในยุคที่โลกต้องเผชิญกับภัยคุกคามจากอวกาศมากขึ้นไม่ว่าจะเป็นอุกกาบาตหรือเศษวัตถุอวกาศที่มีโอกาสตกลงมาบนพื้นโลกการหาวิธีการป้องกันโลกจึงกลายเป็นหัวข้อที่ได้รับความสนใจอย่างมากหนึ่งในแนวคิดที่น่าสนใจคือการใช้ดวงจันทร์เพื่อช่วยปกป้องโลกจากภัยคุกคามทางอวกาศคลิปนี้จะสำรวจถึงแนวคิดและเทคโนโลยีที่เกี่ยวข้องกับการใช้ดวงจันทร์ในการป้องกันภัยต่างๆจากอวกาศและศักยภาพในอนาคตของแนวคิดนี้ดวงจันทร์เป็นดาวบริวารของโลกที่มีบทบาทสำคัญในการสร้างเสถียรภาพให้กับแกนหมุนของโลกรวมถึงส่งผลต่อกระแสน้ำในมหาสมุทรความสำคัญทางธรรมชาติของดวงจันทร์ทำให้มันเป็นเป้าหมายในการสำรวจอวกาศและการค้นคว้าวิจัยต่างๆมานานหลายทศวรรษในช่วงหลายปีที่ผ่านมานักวิทยาศาสตร์และนักวิจัยจากหลากหลายประเทศได้พิจารณาความเป็นไปได้ในการใช้ดวงจันทร์เป็นฐานปฏิบัติการสำหรับการปกป้องโลกจากภัยคุกคามทางอวกาศไม่ว่าจะเป็นอุกกาบาตหรือเศษวัตถุอวกาศการใช้ดวงจันทร์เป็นฐานนี้สามารถเปิดประตูไปสู่การพัฒนาการป้องกันโลกที่มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นแนวคิดการใช้ดวงจันทร์ในการป้องกันภัยจากอวกาศการใช้ดวงจันทร์เพื่อปกป้องโลกจากภัยคุกคามทางอวกาศอาจดูเป็นแนวคิดที่ซับซ้อนแต่ก็เป็นสิ่งที่สามารถเกิดขึ้นได้ในอนาคตแนวคิดนี้เกี่ยวข้องกับการสร้างสถานีฐานบนดวงจันทร์ที่สามารถตรวจจับและทำลายวัตถุอวกาศที่เป็นภัยคุกคามก่อนที่จะเข้าสู่ชั้นบรรยากาศของโลกการสร้างสถานีตรวจจับบนดวงจันทร์การสร้างสถานีตรวจจับบนดวงจันทร์เป็นหนึ่งในวิธีการที่นักวิทยาศาสตร์กำลังศึกษาโดยการใช้เทคโนโลยีเรดาร์และกล้องโทรทัศน์ที่มีความสามารถสูงในการตรวจจับวัตถุอวกาศสถานีนี้จะสามารถส่งข้อมูลกลับมายังโลกในเวลาอันรวดเร็วเพื่อเตรียมการตอบสนองหากพบว่ามีวัตถุอวกาศที่อาจเป็นอันตรายการติดตั้งสถานีตรวจจับบนดวงจันทร์มีข้อดีที่สำคัญคือการที่ดวงจันทร์ไม่มีชั้นบรรยากาศเหมือนโลกทำให้สามารถตรวจจับวัตถุอวกาศได้อย่างชัดเจนมากขึ้นและยังสามารถทำงานได้อย่างต่อเนื่องโดยไม่มีการรบกวนจากสภาพอากาศหรือปัจจัยอื่นๆที่มีอยู่บนโลกการพัฒนาระบบการทำลายวัตถุอวกาศนอกเหนือจากการตรวจจับแล้วอีกแนวคิดที่เกี่ยวข้องคือการพัฒนาระบบการทำลายวัตถุอวกาศบนดวงจันทร์ซึ่งอาจประกอบด้วยการใช้ลำแสงเลเซอร์หรืออาวุธพลังงานสูงในการทำลายหรือเปลี่ยนเส้นทางของวัตถุอวกาศที่เป็นภัยคุกคามระบบเหล่านี้ต้องมีความแม่นยำและรวดเร็วในการตอบสนองเนื่องจากวัตถุอวกาศสามารถเคลื่อนที่ด้วยความเร็วสูงความเป็นไปได้ทางเทคโนโลยีและความท้าทายการใช้ดวงจันทร์เพื่อการปกป้องโลกจากภัยคุกคามทางอวกาศไม่ใช่เรื่องง่ายมีความท้าทายทางเทคโนโลยีและการเงินที่ต้องพิจารณาแต่ด้วยความก้าวหน้าของเทคโนโลยีในปัจจุบันแนวคิดนี้อาจกลายเป็นจริงในอนาคตความท้าทายทางเทคโนโลยีหนึ่งในความท้าทายหลักคือการพัฒนาระบบที่สามารถทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพในสภาพแวดล้อมของดวงจันทร์ซึ่งมีความต่างจากโลกอย่างมากดวงจันทร์มีแรงโน้มถ่วงที่ต่ำและสภาพอุณหภูมิที่เปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วซึ่งอาจมีผลกระทบต่อระบบอิเล็กทรอนิกส์และกลไกต่างๆอีกทั้งการสร้างและส่งระบบดังกล่าวไปยังดวงจันทร์ก็เป็นความท้าทายที่ต้องใช้เทคโนโลยีการขนส่งอวกาศที่มีความซับซ้อนและต้องใช้การสนับสนุนจากหลายประเทศหรือองค์กรในการจัดหาเงินทุนและทรัพยากรการพิจารณาทางการเงินและการบริหารจัดการการใช้ดวงจันทร์เพื่อป้องกันโลกจะต้องใช้เงินลงทุนมหาศาลทั้งในด้านการวิจัยและพัฒนาการก่อสร้างและการบำรุงรักษาโครงสร้างพื้นฐานต่างๆนอกจากนี้ยังต้องมีการจัดการการใช้ทรัพยากรอย่างมีประสิทธิภาพและเป็นระบบซึ่งจำเป็นต้องมีความร่วมมือระหว่างประเทศในการพัฒนาโครงการนี้บทบาทของนานาชาติและการร่วมมือในอนาคตความสำเร็จของโครงการใช้ดวงจันทร์ในการป้องกันโลกนั้นขึ้นอยู่กับการร่วมมือของนานาชาติการพัฒนาเทคโนโลยีเพื่อป้องกันภัยจากอวกาศจำเป็นต้องใช้ความร่วมมือระหว่างประเทศที่มีศักยภาพด้านเทคโนโลยีและการเงินนอกจากนี้ยังต้องมีการจัดตั้งกรอบกฎหมายและกฎระเบียบระหว่างประเทศเพื่อควบคุมการใช้ทรัพยากรบนดวงจันทร์และการใช้เทคโนโลยีอวกาศเพื่อการป้องกันโลกการสร้างความเข้าใจและข้อตกลงร่วมกันระหว่างประเทศเป็นสิ่งสำคัญที่จะทำให้โครงการนี้สามารถดำเนินไปได้อย่างราบรื่นและมีประสิทธิภาพ
ศักยภาพในอนาคตของดวงจันทร์ในการป้องกันภัยจากอวกาศถึงแม้แนวคิดการใช้ดวงจันทร์เพื่อการปกป้องโลกจะยังคงอยู่ในขั้นตอนการวิจัยและพัฒนาแต่ศักยภาพของมันนั้นไม่อาจมองข้ามได้การใช้ดวงจันทร์เป็นฐานสำหรับการตรวจจับและทำลายวัตถุอวกาศที่เป็นภัยคุกคามอาจกลายเป็นความจริงในอนาคตเมื่อเทคโนโลยีและความร่วมมือระหว่างประเทศพัฒนาขึ้นดวงจันทร์อาจกลายเป็นฐานที่มั่นคงในการป้องกันโลกไม่เพียงแต่จากวัตถุอวกาศที่เป็นภัยคุกคามเท่านั้นแต่ยังรวมถึงการใช้ทรัพยากรบนดวงจันทร์ในการพัฒนาสิ่งอำนวยความสะดวกและการขยายกิจกรรมทางเศรษฐกิจในอวกาศการใช้ดวงจันทร์เพื่อการปกป้องโลกเป็นแนวคิดที่นำเสนอความท้าทายใหม่ๆและโอกาสที่ยิ่งใหญ่ในการพัฒนาเทคโนโลยีอวกาศถึงแม้ว่าโครงการนี้จะต้องใช้เวลานานในการพัฒนาและความร่วมมือระหว่างประเทศที่ซับซ้อนแต่ด้วยความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีและความมุ่งมั่นในการปกป้องโลกแนวคิดนี้อาจกลายเป็นความจริงในอนาคตอันใกล้การสำรวจและใช้ดวงจันทร์ในการป้องกันภัยจากอวกาศไม่เพียงแค่ช่วยปกป้องมนุษยชาติแต่ยังเป็นการเปิดประตูสู่การสำรวจอวกาศและการพัฒนาทรัพยากรนอกโลกอย่างยั่งยืนซึ่งจะนำมาซึ่งประโยชน์ที่ยิ่งใหญ่ต่อมนุษยชาติในยุคต่อไป